พี่เด้เดินตามถนนกำลังจะถึงจุดทางออกลานจอดรถแล้วครับอยู่ตรงข้ามถนนกระป๋องเพื่อนทางนี้พี่พี่มาจากข้างใน ผมตามมาจากข้างใน อ๋อก็คือตัวนี้ตัวเดียว ใช่ตัวเดียวครับตัวเดียวดื้อใช่ไหมฮะสองงาใหญ่ๆเขาดื้อไหมผมไม่ทราบชื่อแต่งานไม่เท่ากันนะ เดินข้ามถนนกลับมาชมรมเพื่อนแล้ว
หาวน้องหาวหาว มีโพรงมีโพรงอันน่าบอกขาดคิดให้แกด้วย This one for this one.
ถึงแล้วมาเร็วมาเร็วไก่โคตรเลยทำไมอ่ะทำไมอ่ะเลี้ยงงูบอกน้องเขาว่า จะถึงแล้วเมลอีก15 นาที โอ้ยมันเดินนานขนาดนี้ทำไมตอนที่แมวไม่อยู่มันก็เดินจนกว่าที่แมวจะมาตรงเนี้ย อืม ไปดูนาน20 นาทีถ้าเข้าไปในนี้ก็ไปหาโขงนี่หรอ เมื่อกี้เนี่ยเราลองดมกลิ่นอึดูว่าอันนี้เป็นใครเป็นตัวเมียกลิ่นเป็นยังไงอะไรเงี้ย เมื่อกี้เขาบอกเขาแค่ขุดหน้าดิน ไถหน้าดิน ไม่ได้ ฝั่ง ผ นี้ สมเขาไม่ได้ใส่ อืม 2 ชั่วโมงเหรอ อืมก็เราเริ่มถ่ายตรงนี้นะเราเข้าไปตอน6 โมงตรงที่พอถึงตัวปุ๊บเรา6 โมง 15ตอนนี้จะ8 โมงแล้ว ไม่แต่มันก็เรียบชายป่าแบบเนี้ยเมื่อกี้มันเดินถนนยาวเลยใช่ไหม อืม อ๋อมันลง เดิ โป่ น งนู้นก่อน ก็มาข้างนี้แล้วก็เข้าตรงนี้ตรงนี้มาก็ข้ามแค่เนี้ยเนี่ย แล้วเข้าไปโป่งนี้ อืม เข้าโป่ง ตรงนั้นน่ะมีโป่งนึงนะตรงนั้นจะต้นไม้เดียว อยู่ข้างใน ๆมีโป่งเล็กๆเล็กกว่านี้ครึ่ง1/4โป่งธรรมชาติเลยจ้ะอย่างนั้น อืม หันมาดู เสียงรถมา หัวแต่ใจนะ ไก่โคตร เนี่ยสุดสามารถของ300แล้วเนี่ยไม่ถึงเนี่ย ใหญ่กว่าน้องนิดนึง เนี่ยถ้า600อ่ะก็ได้เท่ากับที่เรายืนเมื่อกี้ถ่ายอันนี้ไกลมากแล้วนะประมาณ โอ้โห 200 เมตร ถ่ายด้วยความทรมาน 300 เมตร ตอนที่แมวไปเอาการ์ดอ่ะไปเอาการ์ดน้องก็เลยเอาการ์ดน้องมาใส่เครื่องบินแล้วก็ล้างได้อีก100 เมตร โอเคจริงๆได้เท่ากันแต่เพียงแค่ว่าที่เป็นตัวคูณมันเลยครอบรูปของน้องอ่ะครอบรูปเต็มอ่ะเหลือแค่ส่วนกลาง อุ๊ยแต่ตอนที่มันเดินจากเส้นทางเดินแล้วมาที่ใกล้ๆอ่ะพี่โคตรเจ๋งเลยอันนั้นก็